Consumer Be Happier เป็นการศึกษากระบวนการที่เกี่ยวกับการเลือกการตัดสินใจการซื้อการใช้การทิ้งภายหลังการบริโภคค่ะก็ศึกษาทุกเรื่องที่เกี่ยวข้องกับผู้บริโภคนั่นเองค่ะโดยศึกษาว่าผู้บริโภคทำอะไรกับผลิตภัณฑ์เราบ้างนะคะมาดูค่ะความสำคัญทำไมเราต้องมานั่งศึกษาพฤติกรรมผู้บริโภคคะเพราะช่วยเราค่ะผู้บริโภคเป็นหนึ่งในสภาพแวดล้อมทางการตลาดที่สำคัญค่ะเพราะเป็นคนจ่ายเงินให้กับธุรกิจเราค่ะแล้วเช่นเดียวกันค่ะถ้าเราเข้าใจผู้บริโภคเราจะเอาไปทำในส่วนต่อไปที่เรียกว่าการตลาดเป้าหมายได้ไม่ใช่ผู้บริโภคทุกคนจะเป็นการตลาดเป้าหมายของเราค่ะที่เราเรียกว่าการแบ่งส่วนการตลาด segmentation ค่ะแล้วเราเอาไปวางกลยุทธ์การตลาดได้ต่อไปค่ะ 4P ที่สอดคล้องกับพฤติกรรมผู้บริโภครวมถึงเอาไปวิเคราะห์ผลการดำเนินงานทางการตลาดของเราได้ด้วยค่ะวิเคราะห์จากพฤติกรรมผู้บริโภคที่เกิดขึ้นหลังจากเราจัดการการตลาดไปนั่นเองค่ะว่าเขาซื้อมากขึ้นเขาซื้อบ่อยขึ้นไหมเขาใช้แล้วพอใจไหมเขาพักดีไหมนี่ก็คือพฤติกรรมผู้บริโภคทั้งหมดเลยค่ะมาดูค่ะผู้บริโภคมี2กลุ่มนะคะมีรายย่อยกับสถาบันค่ะรายย่อยเป็นคอน sumer ทั่วๆไปค่ะก็แน่นอนซื้อมาเพื่อใช้เองกินเองค่ะจำนวนมีมากแต่ว่ายอดซื้อน้อยค่ะขณะที่สถาบันเป็นพวกองค์กรค่ะไม่ว่าเป็นองค์กรของรัฐองค์กรเอกชนหรือองค์กรไม่แสวงหากำไรก็ได้แน่นอนเขาซื้อไปเพื่อใช้ในองค์กรหรือซื้อไปเพื่อผลิตหรือซื้อไปเพื่อขายต่อค่ะจำนวนจะมีน้อยแต่ยอดซื้อต่อครั้งจะเยอะกว่าค่ะผู้บริโภครายย่อยกระจายทั่วประเทศค่ะนะคะผู้บริโภคสถาบันกระจุกตัวตามพื้นที่ค่ะผู้บริโภครายย่อยเราอาจจะเกี่ยวข้องกับเขาได้น้อยเนื่องจากจำนวนมีมากเป็นแมสแต่ผู้บริโภคสถาบันจะมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกว่าค่ะผู้บริโภครายย่อยเวลาซื้อเองใช่ไหมคะคิดเองการตัดสินใจง่ายค่ะแต่ผู้บริโภคสถาบันการซื้อเป็นระบบซับซ้อนกว่าเดี๋ยวเราจะคุยต่อไปถึงเรื่องนี้ค่ะมาดูค่ะการวิเคราะห์พฤติกรรมผู้บริโภคค่ะมีเครื่องมืออะไรบ้างเนื่องจากนักศึกษาระดับปริญญาโทจะต้องนำไปใช้ในการวิจัยต่อไปใน IS ใน GCS ก็ตามนะคะเราก็จะมีโมเดลมอบให้ในหน่วยนี้ค่ะโมเดลการวิเคราะห์พฤติกรรมผู้บริโภคที่เรานิยมใช้เราใช้เครื่องมือที่เรียกว่า 5W1H ค่ะนั่นคือการถามค่ะไม่ว่าจะเป็น what when where why how ค่ะพวกนี้เป็นคำถามเพื่อทำให้เราได้ customer insight ค่ะเป็นเครื่องมือที่สำคัญที่เราจะรู้ว่าผู้บริโภคซื้ออะไรซื้อทำไมซื้ออย่างไรซื้อที่ไหนนะคะซื้อใครมีอิทธิพลการซื้อบ้างนะคะง่ายๆเลยค่ะอีกเครื่องมือหนึ่งค่ะเราเรียกว่าแบบจำลองกล่องดำค่ะกล่องดำเราจะเห็นอยู่บนเครื่องบินใช่ไหมคะเป็นแบบในการบันทึกการเดินทางของเครื่องบินค่ะว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างแต่แน่นอนค่ะไม่มีใครรู้ค่ะว่าในกล่องดำมีอะไรจนกว่าเกิดเหตุขึ้นใช่ไหมคะเราก็พยายามไปคลี่กล่องดำมาเอาอันนี้มาเป็นคำเปรียบเทียบค่ะว่ากล่องดำก็คือความรู้สึกนึกคิดของผู้บริโภคนั่นเองค่ะมันซับซ้อนเหมือนกล่องดำบนเครื่องบินยิ่งกว่าอีกค่ะเพราะมันมีเรื่องของจิตวิทยาภายในเรื่องของปัจจัยภายนอกที่มากระทบด้วยนะคะเรื่องสภาพแวดล้อมต่างๆด้วยรวมถึงส่วนผสมทางการตลาดเราเองก็ส่งผลต่อความรู้สึกนึกคิดของผู้บริโภคเช่นกันค่ะแล้วสิ่งที่เราเห็นได้อย่างเดียวคือการตอบสนองของผู้บริโภคที่ออกมาว่าเขาซื้อไม่ซื้อนะคะอย่างไรนี่ก็เป็นเครื่องมือที่เราใช้นะคะในการวิเคราะห์พฤติกรรมผู้บริโภคค่ะนะคะเปรียบเทียบนะคะสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเห็นอยู่นะคะก็คือว่าเห็นตอนผู้บริโภคตัดสินใจแล้วแต่อย่างไรก็ตามนะคะกล่องดำก็คือโปรเซสนั่นเองค่ะที่เขาได้อินพุตอะไรออกมาแล้วส่งผลทำให้เขาโปรเซสความรู้สึกนึกคิดออกมาแล้วสุดท้ายนะคะออกมาเป็นเอาต์พุตว่าซื้อนะคะอย่างไรพึงพอใจไหมหลังซื้อมีความไว้วางใจมี royalty เกิดขึ้นไหมค่ะนะคะดังนั้นกล่องดำก็เป็นโปรเซสที่คล้ายๆ input process output อย่างนี้นี่เองค่ะปัจจัยที่ส่งผลต่อพฤติกรรมผู้บริโภครายย่อยนะคะเรามาคุยเรื่องผู้บริโภครายย่อยก่อนนะคะหรือ individual consumer ก่อนมีปัจจัยที่ส่งผลอะไรบ้างแน่นอนค่ะวัฒนธรรมนะคะลองไปอ่านดูค่ะในหน่วยจะพูดถึงนะคะวัฒนธรรมส่งผลนะคะว่าเราจะมีพฤติกรรมยังไงบ้างนะคะสังคมค่ะสังคมรอบๆตัวเราเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายสังคมนะคะสื่อสังคมออนไลน์ครอบครัวบทบาทสถานภาพนะคะมีคนพูดค่ะเวลาที่ผู้บริโภคเป็นเด็กๆเล็กๆค่ะนะคะปัจจัยสังคมที่ส่งผลกับเขามากที่สุดก็คือครอบครัวค่ะ family แต่เมื่อโตขึ้นแล้วเป็น teenagers นะคะหรือว่าเป็น adult แล้วสิ่งที่มีผลกับเขามากที่สุดก็คือเพื่อนนะคะหรือที่ทำงานค่ะแต่พออายุมากขึ้นนะคะไม่รู้รุ่นอาจารย์หรือเปล่านะคะก็จะกลับมาว่าครอบครัวมีผลต่อการตัดสินใจมากขึ้นอีกครั้งหนึ่งค่ะนะคะลองไปดูค่ะลองไปวิเคราะห์ดูนะคะนี่คือเรื่องของสถานภาพของผู้บริโภคค่ะนอกจากนี้ยังมีปัจจัยส่วนบุคคลด้วยนะคะแต่ละบุคคลนะคะก็มีในเรื่องของอายุวงจรชีวิตอาชีพภาวะทางเศรษฐกิจ
รูปแบบการดำเนินชีวิตที่ไม่เหมือนกันส่งผลต่อพฤติกรรมที่ไม่เหมือนกันค่ะนะคะจนมีการแบ่งแบบนะคะอายุแบบเจเนอเรชันต่างๆนะคะก็จะมีเรื่องของพฤติกรรมที่ต่างกันเจเนอเรชัน X เจเนอเรชัน Y นะคะปัจจุบันจนถึงเจเนอเรชัน Z แล้วนะคะก็มีเรื่องของพฤติกรรมที่แตกต่างกันไปนะคะภาวะทางเศรษฐกิจนะคะเรามีคำที่ใช้เรียกผู้บริโภคว่ามีไวท์คอลล่าบลูคอลล่านะคะหรือระดับแบบHigh Class นะคะพวกนี้ก็ส่งผลได้เหมือนกันรวมถึงปัจจัยทางจิตวิทยาค่ะแรงจูงใจการรับรู้การเรียนรู้ความเชื่อและทัศนคติค่ะเดี๋ยวเราจะคุยกันต่อไปถึงเรื่องจิตวิทยาค่ะเพราะมีเรื่องน่าสนใจอยู่เรื่องแรกค่ะเป็นเรื่องที่เราพูดถึงบ่อยค่ะเรื่องแรงจูงใจค่ะเราเชื่อว่ามนุษย์ทำอะไรก็ตามพฤติกรรมมันออกมาจากแรง drive ภายในหรือแรงจูงใจภายในค่ะทำให้เรากระทำออกมานะคะลองย้อนคิดดูนะคะทำไมนักศึกษาถึงเดินออกไปเพื่อซื้อน้ำก็เพราะเราหิวน้ำใช่ไหมคะก็ตอบอาจารย์ง่ายๆนะคะทำไมเราถึงซื้อเสื้อผ้าจากร้านนั้นเป็นเพราะใส่แล้วสวยเรารู้สึกว่าเราใส่แล้วสวยเรารู้สึกใส่แล้วภาพลักษณ์ดีพวกนี้เป็น motivation ที่เกิดขึ้นค่ะทำให้เรากระทำออกไปค่ะซึ่งทฤษฎีที่เราเรียนรู้ทฤษฎีแรกนะคะเราเรียกว่า Maslow Hierarchy of Needs ค่ะก็คือว่าคนเราจะมีความปรารถนาเป็นขั้นๆความต้องการเป็นขั้นๆถ้าเทียบเป็นกระไดก็กระได5ขั้นค่ะโดยขั้นที่ต่ำที่สุดคือความต้องการในเรื่องปัจจัย4ค่ะคือความต้องการที่เรียกว่า physiological need เหมือนที่อาจารย์พูดถึงเรื่องหิวน้ำนะคะนี่ก็คือ physiological need ค่ะความต้องการขั้นต่อไปค่ะเขาเรียกว่า safety หรือ security need ความต้องการความปลอดภัยค่ะต่อไปขึ้นสูงไปอีกคือ social need ค่ะความต้องการสังคมการเป็นที่ยอมรับการเป็นที่รักสูงไปอีกค่ะ ego need ความต้องการในเรื่องของความรู้สึกว่าเราเป็นที่ยกย่องค่ะสูงสุดเลยค่ะ self actualization need ความต้องการที่เราจะบรรลุนะคะความหวังส่วนตัวนะคะบรรลุเป้าหมายส่วนตัวค่ะนะคะบันได5ขั้นนี้ก็จะไต่ไปแบบนี้ค่ะเช่นเดียวกันนะคะนักศึกษาลองไปดูนะคะ Product แต่ละอย่างผลิตภัณฑ์แต่ละอย่างมีการตอบสนองความต้องการที่ขั้นไหนลองไปดูค่ะการที่นักศึกษามาเรียนปริญญาโทที่มสทล่ะคะตอบสนองความต้องการขั้นไหนของเราคะนะคะดังนั้นทฤษฎีมาสโลว์เป็นทฤษฎีที่ใช้ได้เยอะค่ะนอกจากนี้นะคะถ้าดูในหนังสือยังพูดถึงทฤษฎีของฟลอยด์นะคะทฤษฎีของเฮิร์สเบิร์กอยากให้นักศึกษาลองไปอ่านทบทวนค่ะถ้ามีปัญหาอะไรก็ถามกันมาได้ค่ะนะคะยินดีอธิบายให้ฟังเพิ่มเติมค่ะมาดูที่แนวคิดเรื่องการรับรู้อีกแนวคิดหนึ่งนะคะเมื่อกี้เราพูดถึงแรงจูงใจละตอนนี้เป็นการรับรู้ค่ะการรับรู้ไม่เหมือนแรงจูงใจค่ะนะคะแรงจูงใจคือสิ่งที่อยู่ภายในเรากระตุ้นให้เราเกิดพฤติกรรมแต่การรับรู้เกิดจากการที่เรารับรู้สิ่งภายนอกนะคะแล้วทำให้เราแปลผลแล้วเกิดพฤติกรรมค่ะเราเรียกมันว่า perception ค่ะเกิดจากการที่ผัสสะทั้ง5หรือประสาทสัมผัสทั้ง5นะคะก็คือตาหูจมูกลิ้นนะคะผิวสัมผัสค่ะนะคะพวกนี้เรารับสัมผัสอยู่ตลอดเวลาแล้วเราก็แปลผลแล้วเราก็เกิดความรู้สึกนึกคิดแล้วออกมาเป็นพฤติกรรมค่ะนะคะดังนั้นการรับรู้ไม่ใช่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านประสาทสัมผัสทั้ง5เราจะรับรู้ได้หมดนะคะมันมี3กระบวนการที่เกิดขึ้นค่ะ selective exposure ค่ะเราไม่รับรู้ทั้งหมดค่ะเราแค่เลือกลองคิดดูค่ะวันนี้นักศึกษาตื่นเช้าออกจากบ้านมานะคะผ่านป้ายโฆษณามากี่อันคะถ้าเราคิดย้อนดูดีๆนะคะป้ายโฆษณาตามทางมีเยอะมากเป็นร้อยเป็นพันแต่นักศึกษาจำได้หรือเปล่าเรา selective มากถูกไหมคะทำไมเราถึงจำได้และทำไมเราถึงจำไม่ได้ลองย้อนคิดดูค่ะเรามีกลไกในการเลือกอยู่ค่ะถ้าสิ่งนั้นไม่เกี่ยวข้องกับความต้องการของเรานะคะหรือสิ่งนั้นมาสะดุดตาสะดุดใจเป็นพิเศษเราก็จะ selective exposure หลังจากนั้นค่ะเรามีการ distort ค่ะนะคะมีการแปลความที่มันมีการบิดเบี้ยวไปตามประสบการณ์ของเราที่มีอยู่เดิมความเชื่อหรืออะไรก็ตามที่เรามีอยู่เดิมค่ะอย่างเช่นบางคนเห็นป้ายโฆษณาดาราคนหนึ่งนะคะดาราสาวสวยนะคะบังเอิญว่าเราชอบเรารักเราดูละครแล้วติดเราเห็นปุ๊บเราแน่นอนเรา selective exposure แต่ตอน distort ค่ะเราก็จะคิดว่าหุยนะคะป้ายนี้สวยกว่าปกตินะคะเพราะเราชอบไงค่ะแล้วเราก็จะจดจำค่ะ selective retention จำไว้ในสมองค่ะนะคะถ้าเรื่องนั้นเรารู้สึกว่ามันสอดคล้องกับความคิดของเรานะคะหรือเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่ามันมีคุณค่าแล้วก็จะเก็บไว้ค่ะ3กระบวนการนั้นเป็นสิ่งที่ส่งผลกับการรับรู้และก่อให้เกิดพฤติกรรมค่ะแน่นอนนักการตลาดอยากจะไปให้ถึงสุดทางค่ะอยากให้ถึง selective retention ค่ะป้ายโฆษณาต่างๆก็เลยต้องใช้กลไกต่างๆมากมายค่ะเพื่อทำให้ผู้บริโภครับรู้ไปจนถึง retention ใน memory ได้ค่ะต่อไปค่ะเป็นเรื่องของการเรียนรู้ค่ะ
การเรียนรู้นะคะจะเป็นกระบวนการที่เราเรียนรู้สิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วสะสมมาเป็นความเชื่อเป็นทัศนคติเป็นประสบการณ์ของเราค่ะเหมือนเช่นเราเรียนในห้องเรียนนี้แหละค่ะนะคะเราก็มีการเรียนรู้ของเราอยู่นะคะผ่านกระบวนการต่างๆมีทฤษฎีของนักจิตวิทยาค่ะว่าคนเราจะสร้างการเรียนรู้ได้ดีนะคะต้องมีในเรื่องของสิ่งที่เรียกว่า condition ค่ะนะคะก็คือว่า condition ที่เกิดขึ้นในการเรียนรู้แล้วมันจะเป็น condition ที่ทำให้การเรียนรู้นั้นยึดติดทนนานไปมากขึ้นค่ะนะคะต้องไปอ่านทฤษฎีหมาของพาลอฟนะคะทำไมหมาของพาลอฟนะคะถึงน้ำลายไหลได้เมื่อได้ยินเสียงสั่นกระดิ่งค่ะถ้าอ่านทฤษฎีนี้แล้วเข้าใจก็จะเข้าใจในเรื่องของ conditioning learning ค่ะนอกจากนี้นะคะยังมี operant learning อีกนะคะซึ่งเราสามารถเอาอีกอย่างของอีกอย่างหนึ่งนะคะมาเสริมเพิ่มนะคะเรียกว่าทฤษฎีการเสริมแรงค่ะแน่นอนจะให้เข้าใจเรื่องนี้นะคะต้องไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องหนูกดคานค่ะหนูกดคานกระดกค่ะทำไมหนูถึงกดคานกระดกทุกครั้งเพื่อให้ได้รับอาหารค่ะนะคะไปอ่านดูในหน่วยนะคะมาดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะเรื่องนี้ก็สำคัญค่ะกับพวกเราค่ะความเชื่อและทัศนคติค่ะตอนนี้นักศึกษามีความเชื่อและทัศนคติเรื่องใดอยู่บ้างไหมคะยกตัวอย่างเช่นเราเชื่อว่าเครื่องไฟฟ้าจากญี่ปุ่นคุณภาพจะดีเราเชื่อว่านะคะการไปทำศัลยกรรมที่เกาหลีจะทำให้เราสวยขึ้นเราเชื่อว่าผู้หญิงที่ขาวจะดูดีผู้หญิงที่ผอมจะดูเลิศนี่คือความเชื่อและทัศนคติที่เกิดขึ้นค่ะบางทีมันจะเกิดขึ้นหลังจากการเรียนรู้ถูกไหมคะหรือเกิดขึ้นหลังจากการรับรู้นะคะหรือเกิดขึ้นจากแรงจูงใจเราก็ได้เราเชื่อว่าจบปริญญาโทแล้วเราจะได้งานที่ดีขึ้นนี่คือความเชื่อของเราค่ะซึ่งเป็นสิ่งที่อยู่ภายในส่งผลต่อพฤติกรรมเราไหมคะส่งแน่นอนค่ะไม่งั้นทำไมนะคะครีมบำรุงผิวต่างๆถึงขายได้ดีทำไมนะคะคลินิกลดน้ำหนักต่างๆถึงมียอดขายที่ดีทำไมคะเราถึงมุ่งมั่นมาเรียนปริญญาโทดังนั้นความเชื่อและทัศนคติส่งผลต่อพฤติกรรมอย่างแน่นอนค่ะไปลองอ่านดูนะคะนอกจากนี้นะคะเราอยากจะเปลี่ยนทัศนคติของคนนะคะเราใช้หลักการที่เรียกว่าการโน้มน้าวค่ะการโน้มน้าวมี2เวนะคะเวนึงที่เรียกว่าการโน้มน้าวทางตรงค่ะ Central Root กับทางโน้มน้าวทางอ้อมค่ะอาจารย์พูดถึงตัวอย่างไว้ด้วยนะคะอยากให้นักศึกษาเข้าใจค่ะว่าเราสามารถโน้มน้าวคนให้ผ่านกระบวนการคิดอย่างเป็นเหตุเป็นผลได้เรียกว่าทางตรงหรือโน้มน้าวผ่านอารมณ์ผ่านความรู้สึกนะคะทำให้เขารู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนได้จากทางอ้อมค่ะหรือ peripheral route นะคะลองไปอ่านดูแต่ให้ดูตัวอย่างดีกว่าค่ะแบบนี้นะคะเป็นทางตรงหรือทางอ้อมคะลองตอบอาจารย์ดูค่ะนะคะถ้าตอบไม่ได้ไปดูเฉลยในหนังสือนะคะนี่การโน้มน้าวได้มีเหตุผลต่างๆค่ะว่าทำไมรถยนต์ยี่ห้อนี้ถึงมีความปลอดภัยนะคะทำไมรถยนต์ยี่ห้อนี้ถึงโปรโมทว่า power to control แบบนี้เป็น central หรือ peripheral ค่ะมาดูโฆษณาแบบนี้ค่ะโฆษณาของ Chanel นะคะเพื่อทำให้รู้สึกว่ากระเป๋า Chanel นี่มันสวยมันน่าซื้อใช้โฆษณาแบบนี้เป็นแบบไหนคะ Central หรือ Peripheral ค่ะมาที่สิ่งหนึ่งที่สำคัญค่ะอันนี้เป็นสิ่งที่นักการตลาดรอให้มันเป็น output ออกมาค่ะกระบวนการตัดสินใจซื้อค่ะกระบวนการตัดสินใจซื้อผู้บริโภครายย่อยมี5กระบวนการนะคะจำให้แม่นเลยนะคะเริ่มแรกนะคะผู้บริโภคต้องรู้ก่อนนะคะว่าฉันน่ะมีปัญหาหรือความต้องการแล้วเหมือนนักศึกษาใช่ไหมคะรู้สึกว่าอยากจะมาเรียนปริญญาโทมันก็ต้องเริ่มจากการที่ว่าฉันอยากก่อนฉันมีปัญหาอะไรฉันมีความต้องการฉันต้องการเลื่อนตำแหน่งหรือฉันมีปัญหารู้สึกว่าความรู้ที่มีอยู่ไม่เพียงพอสำหรับตำแหน่งงานที่ทำอยู่ละนะคะหรือฉันอยากจะเปิดธุรกิจของตัวเองอยากหาความรู้นี่คือปัญหาและความต้องการที่มีอยู่ค่ะหลังจากนั้นเราก็จะแสวงหาข้อมูลถูกไหมคะมีที่ไหนเปิดเรียนบ้างนะคะที่ไหนเรียนยังไงบ้างนะคะแล้วก็ประเมินทางเลือกค่ะนักศึกษาก็จะมีช้อยส์ในการเลือกเลยค่ะฉันจะเรียนที่ไหนดีมหาลัย A หลักสูตร B มหาลัย C หลักสูตร D มหาลัย E หลักสูตร F เราก็มีทางเลือกมาเปรียบเทียบกันค่ะนะคะแล้วเราก็ตัดสินใจซื้อแล้วหลังจากนั้นนะคะพอเราลงทะเบียนอะไรเรียบร้อยก็มีพฤติกรรมหลังการซื้อค่ะว่าเราซื้อแล้วเราชอบเราก็อาจจะมีการเชียร์เพื่อนมาเรียนด้วยนะคะหรือเราก็มีการบ่นก็ได้ถ้าเราไม่ชอบอย่างเงี้ยค่ะนี่ก็คือพฤติกรรมหลังการซื้อค่ะนะคะเช่นเดียวกันค่ะมีตัวอย่างในหนังสือคือเรื่องของการเลือกซื้อรถนะคะถ้านักศึกษาเคยมีประสบการณ์ในการเลือกซื้อรถลองมาเปรียบเทียบกับ5ขั้นนี้ดูค่ะใช้เวลานานแค่ไหนคะในการซื้อรถบางคนเป็นเดือนบางคนเป็นปีเลยใช่ไหมคะบางคนหาข้อมูลเยอะแยะมากมายค่ะกว่าจะตัดสินใจได้
แต่แน่นอนค่ะ5กระบวนการนี้ไม่เกิดขึ้นกับทุกผลิตภัณฑ์ถูกไหมคะถ้ายกตัวอย่างที่แล้วนักศึกษาไปซื้อน้ำคงไม่มานั่งทำ5กระบวนการนี้นะคะฉันหิวน้ำมีปัญหามีความต้องการฉันหาข้อมูลเปรียบเทียบเลยน้ำยี่ห้อไหนดีคงไม่ถึงขนาดนั้นถูกไหมคะมันเป็นเฉพาะผลิตภัณฑ์บางอย่างค่ะที่มีความซับซ้อนเราจะซื้อทั้งหมดเลย5ขั้นตอนนี้ค่ะผู้บริโภคสถาบันค่ะบอกแล้วค่ะเขาซื้อเยอะกว่าจำนวนน้อยรายกว่าดังนั้นขั้นตอนการซื้อเขาซับซ้อนกว่าแน่นอนมีคนมาเกี่ยวข้องเยอะด้วยนะคะบางทีเราต้องมีฝ่ายสั่งซื้อมีฝ่ายไฟแนนซ์มีฝ่ายบัญชีมีฝ่ายผลิตอะไรเข้ามาวุ่นวายเป็นกลุ่มศูนย์กลางการซื้อเลยค่ะเขามีทั้งหมดถึง8ขั้นตอนค่ะลองไปอ่านดูค่ะนะคะมีคุณค่าค่ะถ้านักศึกษาทำธุรกิจแบบ B2B ต้องเข้าใจกระบวนการตัดสินใจซื้อของผู้บริโภคตลาดสถา